สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกรซพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพห่างจากกรุงเทพแค่2 ชั่วโมงเองค่ะแต่ว่าเป็นจังหวัดที่ไม่โด่งดังมากเท่ากับอยุธยาหรือว่าโคราชแต่ว่ามีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะนะคะมีโบราณสถานที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้จักเยอะเกรซเคยมาลพบุรีตอนเด็กๆค่ะนานแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้จำได้อย่างเดียวคือมีลิงเยอะเห็นไหมคะข้างหลังเกรซมีลิงเพราะว่าลพบุรีนี่เป็นจังหวัดที่โด่งดังในเรื่องของลิงเยอะมีคนต่างชาติหลายคนที่อยากมาดูลิงอยากเจอลิงมากอาจจะเป็นเพราะว่าที่ประเทศของเขาไม่มีโอกาสได้เห็นลิงแล้วก็ไม่มีโอกาสใกล้ชิด to get close up look ไม่มีโอกาสใกล้ชิดกับลิงมากแต่ว่าที่ประเทศไทยคนไทยมีโอกาสก็เลยไม่ได้สนใจมากเรื่องลิงอย่างเช่นเกรซก็ไม่ได้สนใจมากเรื่องลิงที่จริงแล้วก็มีอีกหลายเหตุผลค่ะเพราะว่าคนไทยคิดว่าลิงสกปรกลิงเกเรชอบขโมยของนิสัยไม่ดีแล้วก็กาล่อนคือ to be playful in a negative way ไม่ใช่คนไทยทุกคนนะคะคิดแบบนี้แต่ว่ามีหลายคนที่คิดแบบนี้เราก็เลยไม่ได้อยากจะมาเล่นกับลิงมากสักเท่าไหร่นี่ค่ะถ้ามองไปด้านหลังของเกรซตัวนี้จะเห็นพระปราง3 ยอดซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของจังหวัดลพบุรีซึ่งถูกสร้างเมื่อเกือบ 1,000 ปีก่อนแล้วค่ะคือเก่าแก่มากเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดนี้เมื่อก่อนเคยเป็นสถานที่ทางศาสนาของศาสนาฮินดูแล้วก็กลายเป็นสถานที่ของศาสนาพุทธถ้าใครมาเที่ยวลพบุรีก็แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ด้วยแต่ว่าเวลาเข้ามาข้างในต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามีลิงเยอะมากเลยเห็นไหมเกรซถือไม้ ป้องกันลิงเพราะว่าบางครั้งลิงอยากจะมาขโมยของอยากจะมาเล่นด้วยแล้วก็บางครั้งจะกระโดดขึ้นมาบนตัวของคุณก็ระวังด้วยนะคะอย่าให้ลิงกัดล่ะระวังนะคะลิงเห็นน่ารักแบบนี้แต่ว่าที่จริงแล้วเกเรมากเลยดูสิกำลังเปิดกระเป๋าของนักท่องเที่ยวอยู่ข้างๆวัดจะมีป้ามาขายของแล้วเขาก็จะบอกว่าลิงเนี่ยอดก็คือลิงหิวมากอดอาหารไม่มีอาหารกินจริงไหมคะไม่รู้สิเชื่อดีไหมเนี่ยถ้ามองไปรอบๆจะเห็นลิงเยอะมากเลยวัดนี้เป็นเหมือนกับบ้านลิงไปแล้วถนนตรงข้ามกับวัดก็เต็มไปด้วยลิงบนเสาไฟเวลารถขับมาก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าลิงอาจจะข้ามถนนอยู่
ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ ในนั้น Grace จะพูดเกี่ยวกับงานเทศกาลเลี้ยงโต๊ะจีนลิง The Monkey Feeding Festival ของลพบุรีลองเข้ามาฟังดูนะคะ